บนโซเชียลแชร์แผ่นภาพคำเตือนให้ระวังน้ำตาลที่ซ่อนอยู่ในอาหารโดยเฉพาะเครื่องดื่มยอดนิยมนั้นเท่ากับกินข้าวหลายทัพพีหรือบางทีก็มีน้ำตาลถึง22ช้อนชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทจึงสอบถามกับอาจารย์ที่สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลครับข้อมูลในแผ่นภาพที่แชร์กันนี้จริงไหมครับมันมีบางส่วนที่จริงแล้วก็ไม่จริงค่ะในส่วนด้านบนสุดเป็นภาพน้ำตาลเทียบกับข้าวเข้าใจว่าตั้งใจจะเทียบเกี่ยวกับพลังงานนะคะเขาเทียบว่าน้ำตาล20กรัมหรือว่า5ช้อนชาเท่ากับข้าว1ทัพพีข้าว1ทัพพีเนี่ยมันยังให้โปรตีนด้วยแต่ว่าน้ำตาลจะไม่มีปริมาณโปรตีนในนั้นค่ะถ้าเราจะมาเทียบเกี่ยวกับสารอาหารเนี่ยอาจจะไม่ถูกต้องแต่ถ้าเทียบเฉพาะพลังงานก็เป็นจริงอย่างที่ว่าครับน้ำตาลปริมาณไม่มากก็ให้พลังงานสูงเทียบกับข้าวจานใหญ่แล้วทำให้หลายครั้งเรากินน้ำตาลมากเกินไปโดยไม่ทันตระหนักรู้ตัวจะเห็นได้ชัดเลยก็อย่างเช่นพวกเครื่องดื่มรสหวานทั่วๆไปอะค่ะเป็นการปรุงรสหรือว่ามีน้ำตาลจากวัตถุดิบเช่นพวกเครื่องดื่มน้ำผลไม้เป็นต้นค่ะน้ำตาลเนี่ยตั้งแต่อยู่ในส่วนที่เป็นวัตถุดิบแล้วก็อยู่ในช่วงการปรุงแล้วอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือเรารับประทานนะเช่นเครื่องปรุงน้ำตาลต่างๆถ้าเรากินมากเกินไปหรือกินบ่อยๆก็จะทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นได้อ้วนแล้วก็จะนำมาซึ่งโรคต่างๆมากมายแล้วคนเรากินน้ำตาลได้แค่ไหนครับถ้าเป็นวัยผู้ใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ6ช้อนชาต่อวันประมาณ24กรัมส่วนวัยเด็กจะอยู่ที่4ช้อนชาต่อวันก็อยู่ที่20กรัมค่ะอาจารย์เปิดผลสำรวจน้ำตาลในเครื่องดื่มที่ขายบริเวณมหาวิทยาลัยครับซึ่งอาจจะพอสะท้อนถึงภาพรวมได้บ้างปริมาณน้ำตาลก็จะอยู่ในช่วงตั้งแต่3ช้อนชาจนถึง22ช้อนชาถ้าเป็นชากาแฟเนี่ย9ถึง15ช้อนชานะคะชากาแฟที่ใส่แค่น้ำตาลอย่างเดียว8ถึง18ช้อนชาเครื่องดื่มอัดลมต่างๆนะคะ5ช้อนชาครึ่งถึง12ช้อนชาครึ่งแม้ว่าจะเป็นกลุ่มน้ำเพื่อสุขภาพน้ำผลไม้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ6ถึง9ช้อนชาเครื่องดื่มสมุนไพร3ถึง10ช้อนชาเครื่องดื่มน้ำผลไม้ปั่นจะอยู่ที่10ถึง15ช้อนชาจะเห็นได้ว่าปริมาณน้ำตาลในเครื่องดื่มเนี่ยจะค่อนข้างสูงแล้วเกินกว่าปริมาณที่ให้บริโภคในแต่ละวันนะคะในแผนภาพเขาบอกว่ามันฝรั่งทอดก็มีน้ำตาลถึง22ช้อนชาครึ่งเลยแหละครับไม่จริงนะคะเฟรนช์ฟรายไม่มีส่วนประกอบที่เป็นน้ำตาลนะคะส่วนประกอบข้าวแป้งเป็นหลักอาจจะต้องระวังเรื่องพลังงานแล้วก็เรื่องโซเดียมมากกว่าส่วนไอศกรีมนั้นไม่ได้มีแค่น้ำตาลไอศกรีมมันยังให้ส่วนที่เป็นไขมันด้วยแล้วก็โปรตีนด้วยขึ้นกับว่าส่วนประกอบมันทำจากนมมากน้อยแค่ไหนดังนั้นเราควรรู้จักขีดจำกัดว่าตัวเองกินน้ำตาลวันหนึ่งได้มากแค่ไหนน้ำตาลเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่สักทีเดียวแต่ว่าที่แย่เป็นเพราะว่าเรากินมากเกินไปกินไม่พอดีกับความต้องการนอกจากปริมาณน้ำตาลที่อยู่ในนั้นแล้วเนี่ยปริมาตรเครื่องดื่มที่กินก็มีส่วนสำคัญด้วยค่ะแต่สรุปแล้วเรื่องนี้เป็นยังไงครับในอาหารที่เราทานทั่วไปเนี่ยมันมีน้ำตาลซ่อนอยู่เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเลือกรับประทานอาหารชนิดไหนเนี่ยเราก็ควรทานอย่างมีสติรู้จักและเข้าใจขีดจำกัดของตนเองก็จะมีส่วนช่วยให้การดูแลสุขภาพไม่ใช่เรื่องยุ่งยากนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ข้อมูลที่ส่งมามีทั้งจริงและไม่จริงถ้าเราส่งข้อมูลที่ไม่จริงออกไปเนี่ยมันจะเป็นอันตรายกับผู้ที่รับข้อมูลนั้นเป็นอย่างมากนะคะสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์